จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าถ้าเราเอาช็อกโกแลตเข้ามามีส่วนร่วมรายการฟินปากขอพาคุณไปรู้จักกับวิธีการแต่งเค้กช็อกโกแลตที่สนุกสนานถึง2แบบวิธีแรกเราใช้ครีมเนยจำนวนมากเนยถั่วนูเทลล่าและเฟรโรเรลเชอร์กับวิธีที่2เราใช้ช็อกโกแลตกานาชวอฟเฟิลช็อกโกแลตและลูกบอลช็อกโกแลตรออะไรกันอีกล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนเค้กช็อกโกแลตแบบดั้งเดิมให้กลายเป็นเค้กที่หรูหราผ่านการสร้างชั้นเค้กด้วยครีมเนยกลิ่นช็อกโกแลตบวกกับเทคนิคการใช้แผ่นกันกระแทกกับกันนาชช็อกโกแลตปิดท้ายด้วยการผสมกันนาชด้วยเบอร์รี่ต่างๆอย่างสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ฟินปากจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเค้กแบบบ้านๆให้กลายเป็นเค้กที่สุดแสนจะงดงามด้วยขั้นตอนง่ายๆถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย
เรามาส่งต่อความรักด้วยเค้กกันเถอะรายการฟินปากขอเสนอดริปเค้กช็อกโกแลตที่ระเบิดความอร่อยของช็อกโกแลตอันประกอบไปด้วยเค้กช็อกโกแลตที่ชุ่มฉ่ำครีมเนยช็อกโกแลตและกานาชช็อกโกแลตที่เคลือบเงาแถมโรยด้วยช็อกโกแลตที่คุณโปรดปรานซึ่งจะเป็นเค้กช็อกโกแลตในฝันของคนรักช็อกโกแลตทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า รายการฟินปากจะแสดงการทำช็อกโกแลตชีสเค้ก3ชั้นแบบไม่ต้องอบด้วยส่วนผสมง่ายๆชีสเค้กที่เข้มข้นและหวานมันชิ้นนี้เต็มไปด้วยกานาชช็อกโกแลตผงโกโก้และถั่วพิสตาชิโอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า